ทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 올해 마지막 우리 직원 모임입니다. ก็เป็นการรวมตัวของผู้รับใช้นะคะ ครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ 올 한 해 우리 형제 자매님들 정말로 고생 많으셨습니다. ก็สำหรับปีนี้ทั้งปีนะคะ ทุกคนก็คงเหน็ดเหนื่อยกันมามากค่ะ 교회를 세우고 또 영혼을 살리는 일에 함께 힘써 주셔서 너무나 감사드립니다. ขอบคุณทุกคนที่รวมพลังกันในการช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณแล้วก็เสริมสร้างคริสตจักรทั้งปีนี้ค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณ 저희를 죄에서 구원하여 주시고 충성되이 여기셔서 하나님의 일꾼 삼아 주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปและทรงเรียกเรามาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ 이를 맡은 자들에게 구할 것은 충성이라 하셨습니다. พระองค์ตรัสว่าคนที่พระองค์ทรงมอบหมายพันธกิจให้พระองค์ทรงไว้วางใจ 저희에게 더욱 충성된 마음을 허락해 주셔서 주님께서 맡겨 주신 일들을 온전히 행하여 갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีจิตใจที่มีความซื่อสัตย์ในงานของพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 저희를 통해서 태국에 이뤄진 많은 영혼들에게 복음이 전해지고 교회가 세워지도록 저희를 사용하여 주시기를 기도합니다. และขอพระเจ้าทรงใช้เราในการที่จะไปช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 출애굽기 31장을 보도록 하겠습니다. เราจะดูพระคัมภีร์ในอพยพบทที่31ข้อที่1นะคะ 네, 출애굽기 31장입니다. 1절부터 읽어드리겠습니다. อพยพบทที่31ข้อที่1เราจะอ่านตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปค่ะ 여호와께서 모세에게 일러 가라사대 พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า 내가 유다 지파 훌의 손자요 우리의 아들인 부살레를 지명하여 부르고 ดูสิเราได้เลือกเบซาเลลบุตรอุรีผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์ 하나님의 신을 그에게 충만하게 하여 지혜와 총명과 지식과 여러 가지 재주로 และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญาความเข้าใจ และความรู้ในงานช่างทุกอย่าง 네, 4절입니다. ต่อไปข้อที่4ค่ะ 공교한 일을 연구하여 금과 은과 노수로 만들게 하며 เพื่อจะคิดออกแบบในการทำเครื่องทอง เครื่องเงินและเครื่องทองสำริด 보석을 깎아 물리며 나무를 새겨서 여러 가지 일을 하게 하고 ในการเจรไนอัญมณีสำหรับฝังในกระเป๋าและในการแกะสลักไม้สำหรับงานช่างทุกอย่าง 6절 같이 읽겠습니다. อ่านข้อที่6พร้อมกันค่ะ เราได้ตั้งผู้ช่วยคนหนึ่งให้เขาชื่อโอโฮริอับบุตรอาหิสมักแห่งเผ่าดาน เรายังได้ให้ทักษะแก่ช่างฝีมือทุกคน เพื่อพวกเขาจะทำงานทุกอย่างที่เราได้สั่งเจ้า 이 하나님께서요, 이 지혜로운 사람 부살렐과 오홀리압을 통해서 성막을 짓게 하셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับให้มาสร้างพับพาค่ะ 여러분 성막은 어떤 곳입니까? ทุกคนคะพับพาเป็นสถานที่แบบไหนคะ 이 성막은요, 이 단순한 건축물이 아니죠. พระพาไม่ใช่เพียงสิ่งปลูกสร้างธรรมดาเท่านั้นค่ะ 하나님께서 이스라엘 백성 가운데 거하시며 임재하는 장소입니다. แต่เป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงประทับและทรงสำแดงการมีอยู่ของพระองค์ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลค่ะ 오늘날 이 성막은 어디입니까? แล้วในปัจจุบันพับพานี้อยู่ที่ไหนคะ 네, 바로 교회죠. คริสตจักรนั่นเองค่ะ 오늘날 교회는 이 성막의 그 일들을 이어받았습니다. คริสตจักรในปัจจุบันสืบทอดมาจากบทบาทของพับพาค่ะ 바로 이 교회를 통해서요, 이 하나님의 임재가 있고 또 하나님의 말씀이 선포됩니다. คริสตจักรนะคะเป็นสถานที่ที่มีการทรงสถิตของพระเจ้าเป็นที่ซึ่งพระวจนะถูกประกาศออกไปค่ะ 하나님의 말씀을 듣는 영혼들이 구원받고 말씀과 교제로 하나님을 만나는 곳입니다. และเป็นสถานที่ที่วิญญาณทั้งหลายได้บังเกิดใหม่ เป็นที่ที่เราพบพระเจ้าผ่านพระวจนะและการสามัคคีธรรมค่ะ 교회는 하나님의 나라, 곧 하나님의 통치가 있는 곳이죠. เป็นสถานที่แห่งเ
เป็นสถานที่แห่งอาณาจักรของพระเจ้า หรือที่ซึ่งการปกครองของพระเจ้าดำรงอยู่ค่ะ 이 구약 시대 하나님께서 성막을 사람을 통해서 지으신 것처럼 오늘날 하나님은 사람을 통해서 이 교회를 세우고 계십니다. เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงสร้างพระพาโดยใช้มนุษย์เป็นผู้ลงมือ พระเจ้าก็ทรงสร้างคริสตจักรผ่านมนุษย์เช่นกันในปัจจุบันค่ะ 바로 나를 통해서 하나님께서 이 교회를 지으시는 것입니다. ก็คือพระเจ้านะคะทรงประสงค์ให้คริสตจักรนะคะถูกสร้างขึ้นผ่านทางเราค่ะ 여러분 하나님은요 전능하신 분이십니다. ต้นคะพระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดค่ะ 하나님은 나 없이도 우주 만물을 창조하신 분이세요. พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกจักรวาลใบนี้ทั้งโลกขึ้นมาโดยที่ไม่มีความช่วยเหลือจากมนุษย์เราค่ะ 그럼에도 불구하고요 이 하나님은 성막을 지을 때 사람을 통해서 일하시기로 결정하셨습니다. ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ทรงตัดสินใจที่จะทรงทำงานผ่านมนุษย์ในการสร้างพระพาค่ะ 이는 사람의 도움이 필요해서가 아닙니다. ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์นะคะ 바로 하나님의 백성에게 하나님의 일에 참여할 기회를 주시기 위함입니다. แต่เพื่อประทานโอกาสให้ประชากรของพระองค์ได้มีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระเจ้าค่ะ 여러분 하나님은요 이 복음을 전하고 교회를 세우는 일에 일꾼들을 사용하시는 거예요. พระเจ้าทรงใช้งานผู้รับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐและในการสร้างคริสตจักรค่ะ 하나님께서는 혼자 하실 수 있지만 하나님께서는 하나님의 자녀에게 상 주시고자 하기에 그들을 부르시고 함께 일할 수 있도록 일을 맡겨 주시는 겁니다. พระเจ้าสามารถทรงทำทุกสิ่งได้ด้วยพระองค์เอง แต่เพราะพระองค์ประสงค์ที่จะมอบรางวัลแก่บุตรของพระองค์ พระองค์จึงทรงเรียกและทรงให้ทำงานร่วมกันค่ะ 하나님께서는 자녀에게 일에 참여할 기회를 주시고 그 순종과 충성에 대해서 이 상을 약속하고 계십니다. พระเจ้าทรงประทานโอกาสให้บุตรของพระองค์มีส่วนร่วมในงานของพระองค์ และทรงสัญญาว่าจะประทานรางวัลสำหรับการเชื่อฟังและความสัตย์ซื่อของพวกเขาค่ะ 마태복음 25장 21절입니다. มัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 21 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด 주인이 이르되 잘하였도다 착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 것으로 내게 맡기리니 내 주인의 즐거움에 참여할지어다. 이 하나님께서는 전능하시기 때문에 혼자서도 모든 일을 할 수 있습니다. พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์สามารถทำทุกสิ่งได้ด้วยพระองค์เองค่ะ 그런데 사람을 통해서 일하심으로 이 사람과 교제하시기를 원하셨던 거예요. แต่พระองค์เลือกที่จะทำงานผ่านมนุษย์เพื่อว่าจะได้มีสัมพันธ์สนิทกับมนุษย์ค่ะ 또 하나님께 일을 맡겨주심으로 사람을 성장시켜 주십니다. และการที่พระเจ้าทรงมอบภารกิจให้มนุษย์ทำก็เพื่อจะช่วยให้มนุษย์เจริญเติบโตขึ้น 사람에게 상 주시고요. และพระองค์ประสงค์จะมอบรางวัลแก่มนุษย์ค่ะ 사람을 통해서 교회를 세우십니다. และจะเสริมสร้างคริสตจักรผ่านทางมนุษย์ค่ะ 출애굽기 31장에서는 이렇게 이 성막을 세우시기 위해서 하나님께서 직접 일꾼을 지명하여 부르시는 거예요. ในหนังสืออพยพบทที่ 31 พระเจ้าได้ทรงเรียกและแต่งตั้งผู้ที่จะสร้างพระพาโดยตรงค่ะ 네, 1절입니다. ในข้อที่ 1 ค่ะ 여호와께서 모세에게 일러 가라사대 พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า 내가 유다 지파 훌의 손자요 우리의 아들인 부살레를 지명하여 부르고 ดูสิเราได้เลือกเบซาเลลบุตรอุรีผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์ 이 하나님이요 이들에게 이 부살렐과 오홀리압을 부르시고 그들에게 성막을 지으라라는 구체적인 사명을 주셨습니다. พระเจ้าได้ทรงมอบพันธกิจเฉพาะให้กับเบซาเลลเพื่อให้เขาได้สร้างพระพาค่ะ 그리고요 그 일을 잘 감당할 수 있도록 이 지혜와 능력을 그리고 성령의 충만함도 함께 주셨습니다. และพระเจ้าได้ประทานสติปัญญาความสามารถและความเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เขาด้วยค่ะ 3절입니다. ในข้อที่ 3 ค่ะ 하나님의 신을 그에게 충만하게 하여 지혜와 총명과 지식과 여러 가지 재주로
และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจ และความรู้ในงานช่างทุกอย่าง 이처럼 하나님의 일은 하나님의 일꾼 이 사람을 통해서 이루어지지만 그 일을 할 수 있도록 하나님께서 지혜와 능력을 주시는 겁니다. 하나님이 주시는 거예요. เช่นนี้งานของพระเจ้าจะสำเร็จผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ แต่ผู้ที่ประทานปัญญาและความสามารถให้ทำงานนั้น ได้ก็คือพระเจ้าเองค่ะ 바로 이 하나님께서 이루어 주시는 겁니다. พระเจ้าจะเป็นผู้ทรงทำให้สำเร็จค่ะ 하나님께서 하나님의 거하시는 그 성막을 짓도록 이 부살렐과 오홀리압을 부르셨죠. เพื่อที่จะให้สร้างพับพานะคะ พระเจ้าได้ทรงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับค่ะ 이렇게 하나님께서 부르시는 그 부름 그것을요 소명이라고 합니다. คำว่าการทรงเรียก การที่พระเจ้าเรียกนะคะ ก็คือการทรงเรียกค่ะ 이 소명이라는 것은요 어떠한 목적, 이 특별한 목적을 위해서 부르시는 것을 말합니다. คำว่าการทรงเรียกหมายถึงการได้รับเชิญเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษบางประการค่ะ 하나님께서요 이 부살렐과 오홀리압을 특별한 목적으로 부르셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับเพื่อจุดประสงค์พิเศษบางประการค่ะ 성막을 지으라고 부르셨죠. ก็คือเรียกมาให้สร้างพับพาค่ะ 하나님께서 우리들을 부르셨습니다. พระเจ้าก็ทรงเรียกเราเช่นกันค่ะ 바로 오늘날의 성막인 교회를 세우라고 우리를 부르신 거예요. พระองค์ทรงเรียกเราเพื่อให้มาสร้างคริสตจักรค่ะ 바로 영혼을 살리고 교회를 세우라고 부르신 것입니다. เรียกเราให้มาช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณและเสริมสร้างคริสตจักรขึ้นค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 영혼을 살리고 ช่วยเหลือจิตวิญญาณ 교회를 세우자. เสริมสร้างคริสตจักร 한 번 더요. อีกรอบหนึ่งนะคะ 영혼을 살리고 ช่วยเหลือจิตวิญญาณ 교회를 세우자. เสริมสร้างคริสตจักร 하나님께서 부르신 이유가 바로 이 일을 맡기시기 위해서죠. เหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกมาก็เพื่อที่จะมอบพันธกิจให้ทำใช่ไหมคะ 하나님께서 부살렐과 오홀리압을 불러서 부른 데서 끝난 것이 아니고 성막을 지으라 하고 일을 맡겨 주셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับมาและไม่ได้จบแค่เท่านั้น แต่พระองค์ทรงมอบหมายงานสร้างพระพาให้แก่พวกเขาค่ะ 하나님께서도 우리를 부르실 때 단지 그냥 부르기만 하신 게 아니라 우리에게 일을 맡기시기 위해서 사명을 맡기시기 위해서 우리를 부르신 거예요. และการที่พระเจ้าทรงเรียกเรามาก็ไม่ได้เรียกเฉยๆเหมือนกันค่ะพระองค์ทรงมอบหมายงานให้รับผิดชอบค่ะ 이렇게 일을 맡기는 것 이것이 바로 사명입니다. การมอบหมายงานให้รับผิดชอบสิ่งนี้เรียกว่าพันธกิจค่ะ 이 모든 신앙의 위인들은요, 이 하나님께로부터 부르심을 받았고 그리고 또 소명과 사명을 받은 사람들이었습니다. บรรดาบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในความเชื่อทั้งหลายล้วนเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกเหมือนกันค่ะ 아브라함, อับราฮัมค่ะ 모세, โมเสส 여호수아, โยชูวา 다윗, ดาวิด 바울, เปาโล 엘리사 เอดิชาค่ะ 이런 사람들이요 다 하나님께 부르심을 받아서 그리고 우리 사람들에게 보냄을 받은 거예요. คนทั้งหลายเหล่านี้นะคะเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าและถูกส่งไปยังผู้คนค่ะ 이 일을 맡기 전에 먼저 사명 이전에 부름, 소명이 있는 것입니다. ก่อนที่จะได้รับพันธกิจนะคะจะต้องมีการทรงเรียกจากพระเจ้าก่อนค่ะ 그래서 일꾼들은요 일하기 전에 먼저 하나님이 나를 부르셨다는 것을 알아야 합니다. ดังนั้นลักษณะของผู้รับใช้นะคะก่อนที่จะได้ทำพันธกิจจะต้องรู้ชัดก่อนว่าตัวเองเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าค่ะ 우리 화면을 보고 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านที่หน้าจอนะคะ ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องตระหนักและรู้ชัดว่าตนเองได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้า 하나님의 일꾼은 하나님이 부르셨다는 것을 알고 있어야 됩니다. ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องรู้ชัดนะคะว่าตัวเองเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าค่ะ 자, 우리 함께 읽었던 출애굽기 31장 2절을 보면은요.
내가 하나님이 유다 지파 후레 손자여 우리의 아들인 부살레를 지명하여 불렀다라고 말씀하고 계십니다. อพยพบทที่31ข้อที่2นะคะพระเจ้ากล่าวว่าดูสิเราได้เลือกเบซาเลลบุตรอุรีผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์ 하나님께서 부살렐과 오홀리압을 부르실 때요, 이 모세를 통해서 부르셨죠. เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับพระองค์ทรงเรียกพวกเขาผ่านทางโมเสสใช่ไหมคะ 하지만 하나님은 내가 불렀다라고 말하고 계십니다. แต่พระเจ้าตรัสว่าเราได้เลือก 사람 모세가 부른 것이 아니고 부살렐과 오홀리압을 하나님이 부르신 것입니다. ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นคนเลือกหรือเป็นคนที่เรียกแต่เป็นพระเจ้าที่ทรงเรียกค่ะ 바로 한 영혼이 구원받는 그 성막을 하나님 짓도록 하나님이 부르시는 거예요. พระเจ้าเป็นคนเรียกมาให้สร้างพับพานะคะเพื่อที่จะให้เอาไว้ช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณค่ะ 일꾼을 부르실 때도요, 아무개 목사님이 나를 부르셨다, 나에게 직분을 맡기셨다 생각하면 틀린 것입니다. เมื่อได้รับการทรงเรียกให้เป็นผู้รับใช้หากคิดว่าศิษยาภิบาลท่านนั้นเป็นผู้มอบตำแหน่งให้ฉันนั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องค่ะ 하나님께서 아무개 목사님을 통해서 나에게 직분을 맡기셨다, 이것이 맞는 거예요. สิ่งที่ถูกต้องคือการคิดว่าพระเจ้าทรงมอบตำแหน่งรับใช้ให้ฉันผ่านศิษยาภิบาลท่านนั้นค่ะ 하나님은 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสไว้ค่ะ 내가 지명하여 불렀다, 말씀하시는 거예요. เราได้เลือก 하나님께서 이 지명하여 부르신 겁니다. พระเจ้าได้เลือกและเรียกมาเพื่อที่จะมอบหมายภารกิจให้ทำค่ะ 그리고 하나님께서 이렇게 부르시는 이유가 내가 바로 하나님이 너 모세를 세웠음은 하나님이 모세를 또 부르셨죠. แต่เหตุที่เราให้เจ้ามีชีวิตอยู่ 바로 이 모세도 하나님이 부르신 겁니다. พระเจ้าก็ทรงเรียกโมเสสเช่นกันค่ะ 하나님께서 일꾼을 부르시고 그리고 그 일꾼이 일할 수 있도록 능력을 주시고 지혜를 더해 주시는 거예요. เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเรามาแล้วนะคะ พระเจ้าก็จะทรงประทานสติปัญญาและความสามารถให้ทำงานของพระองค์ได้ด้วยค่ะ 우리 사울과 다윗도 왕이 될 때 이 사무엘에 의해서 기름 부음 받았죠. ซาอูลและดาวิดก็ได้รับการเจิมโดยซามูเอลค่ะ 그런데 이 모든 것이요 하나님의 명령을 따라 된 것입니다. แต่ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นตามคำสั่งของพระเจ้าค่ะ 지금도 하나님께서는 교회를 통해서 일꾼들을 부르고 계십니다. แม้ในปัจจุบันพระเจ้าก็ยังทรงเรียกผู้รับใช้ผ่านคริสตจักรเช่นกันค่ะ 어떤 신비로운 환상 같은 것을 통해서가 아니고 교회와 또 이 교회의 지도자들을 통해서 그들의 기도와 요청을 통해서요 이 그런 것을 통해서 일꾼들을 부르고 계시는 겁니다. พระเจ้าไม่ได้เรียกด้วยวิธีลึกลับอย่างภาพนิมิตที่น่าอัศจรรย์ใจ แต่พระเจ้าทรงเรียกผ่านคริสตจักรโดยใช้คำอธิษฐานและการขอร้องจากผู้นำเป็นช่องทางค่ะ 여러분 우리가 지금 이 자리에 있는 것도요 바로 하나님의 부르심이 있었기 때문에 하나님의 부르심이 있었기 때문에 우리가 지금 이 자리에 있는 것이에요. ทุกคนคะการที่เรายืนอยู่ณที่แห่งนี้ในเวลานี้ก็เป็นเพราะการทรงเรียกจากพระเจ้าค่ะ 그리고 하나님이 일꾼을 부르실 때는 이 합당한 은사와 재능을 주신다는 것을 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกผู้รับใช้พระองค์ก็ทรงมอบของประทานและความสามารถที่เหมาะสมให้ด้วยค่ะ 하나님이 부르셨는데요. 하나님이 부르셔서 이 자리에 있지만 우리 자신을 보면 너무나 부족합니다. แม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่เพราะการทรงเรียกจากพระเจ้าแต่เมื่อมองดูที่ตัวเองเราก็รู้สึกว่ายังขาดตกบกพร่องอยู่เยอะค่ะ 네, 정말 그렇잖아요. เป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมคะ 우리 자신을 보면 너무나 능력이 없습니다. มาดูที่ตัวเองนะคะ เราดูเหมือนไม่มีความสามารถเพียงพอเลยค่ะ 그런데 이 하나님이 부르실 때는 그 부르심에는요. 그 일을 할 수 있는 능력도 더해 주시는 겁니다. อย่างไรก็ตามเมื่อพระเจ้าทรงเรียกพระองค์ก็จะทรงเพิ่มเติมความสามารถที่จำเป็นให้ด้วยค่ะ 우리 좀 전에 읽었던 말씀 31장 3절인데요. อพยพบทที่31ข้อที่3นะคะ 하나님의 신을 그에게 충만하게 하여 지혜와 총명과 지식과 여러 가지 재주로 และเราได้ให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจและความรู้ในงานช่างทุกอย่าง 부살렐에게 하나님이 신을 충만하게 하였습니다. พระเจ้าทรงให้เบซาเลลเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระองค์ค่ะ 지혜와 총명을 더해 주시는 거예요.
ประทานสติปัญญาและความเข้าใจแก่เขาค่ะ 여러 가지 재주를 더해 주시는 겁니다. และทรงให้ความรู้ในงานช่างทุกอย่างค่ะ 그래서 이 성막을 짓도록 하신 겁니다. เพื่อที่จะให้พวกเขาได้สร้างพับพาขึ้นได้ค่ะ 그래서요, 이 부르심을 받은 일꾼들은 자신의 능력이 부족할지라도 순종하면 하나님이 도와주심을 알아야 합니다. ผู้รับใช้ที่ได้รับการทรงเรียกต้องรู้ว่าแม้ตนเองจะขาดความสามารถแต่หากเชื่อฟังพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือค่ะ 자, 하나님의 일꾼들이 첫 번째 알아야 되는 것은 나를 부르신 분은 하나님이시구나. 나를 부르신 이는 하나님이시구나 하는 것을 기억해야 되죠. สิ่งแรกที่ผู้รับใช้จะต้องตระหนักรู้ก็คือต้องรู้ว่าตัวเองได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าค่ะ 그리고 두 번째는 나에게 일을 맡기실 때 나를 부르셨을 때는 나에게 지혜도 능력도 더해 주신다는 것을 우리가 알아야 되는 겁니다. และอย่างที่สองเราต้องรู้ว่าหากพระเจ้าทรงเรียกเรามาเป็นผู้รับใช้และทำงานของพระองค์แล้วพระองค์ก็จะประทานความสามารถความรู้ให้เราค่ะ 그러니까요, 우리가 하나님께 기도할 때 하나님 제 능력에 맞는 직분을 주십시오라고 기도할 것이 아니고 하나님 맡겨주신 직분에 맞는 능력을 저에게 더해 주십시오 하고 기도하는 것이 옳습니다. ดังนั้นเวลาเราอธิษฐานนะคะแทนที่จะอธิษฐานว่าพระเจ้าขอทรงมอบงานที่ข้าพระองค์สามารถทำได้ให้ด้วยเถิดเราควรอธิษฐานว่าพระเจ้าขอทรงประทานความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งรับใช้ที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพระองค์เถิด 한 번 더 말씀드리겠습니다. เราจะกล่าวอีกรอบนึงนะคะ 하나님 제가 할 수 있는 일을 주세요 하고 기도하는 것이 아니고 하나님께서 주신 직분에 합당한 능력을 주시옵소서 하고 기도해야 되는 겁니다. แทนที่จะอธิษฐานว่าพระเจ้าขอทรงมอบงานที่ข้าพระองค์สามารถทำให้ด้วยเถิดเราควรอธิษฐานว่าพระเจ้าขอทรงประทานความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งรับใช้ที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพระองค์เถิด 여러분 솔로몬이 그랬습니다. ซาโลมอนเองก็ทำเช่นกันค่ะ 이 솔로몬은 우리가 보기에 참 똑똑한 지혜의 왕이잖아요. ถ้ามองดูแล้วซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดกว่าเรามากค่ะ 그런데 이 솔로몬이 이 하나님께 이렇게 기도합니다. แต่ซาโลมอนก็อธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้ค่ะ 먼저 하나님이 솔로몬에게 묻습니다. ก่อนอื่นนะคะพระเจ้าทรงถามซาโลมอนก่อนค่ะ 기브온에서 밤에 여호와께서 솔로몬의 꿈에 나타나시니라. 하나님이 이르시되 내가 내게 무엇을 줄고 너는 구하라. พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จงขอเถิด 9절 ข้อที่9ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ เพราะใครจะสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ 이 솔로몬은 말합니다. 지혜로운 마음을 종에게 주사 주의 백성을 재판하여 선악을 분별하게 하옵소서. ซาโลมอนเป็นคนพูดนะคะว่าขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ได้ 이 솔로몬이요. 나는 지혜가 부족합니다. 하나님, 참으로 하나님이 맡기신 이 백성, 주님의 백성을 잘 재판할 수 있도록 지혜로운 마음을 주세요. 이렇게 기도한 겁니다. ซาโลมอนนะคะรู้ว่าตัวเองยังขาดความรู้ จึงทูลขอพระเจ้าว่าขอประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ เพื่อที่จะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ได้ 하나님 내 능력에 맞는 일을 주세요. 이렇게 기도한 게 아니죠. 하나님이 맡기신 그 직분에 맞는 그 능력을 그 지혜를 주십시오. 이렇게 기도했습니다. ซาโลมอนนะคะไม่ได้อธิษฐานว่าของานที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แต่ขอความรู้ความเข้าใจแก่งานที่พระเจ้าทรงมอบให้ค่ะ 그랬더니요. 하나님 이렇게 말씀하십니다. และพระเจ้าจึงตรัสกับซาโลมอนแบบนี้ค่ะ 자, 10절 같이 읽겠습니다. ข้อที่10อ่านด้วยกันนะคะ ที่ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยองค์เจ้านาย 이 솔로몬은요. 자신이 백성을 다스리기에 지혜가 충분치 못하다는 것을요. 알고 있었습니다. ซาโลมอนรู้ตัวเองค่ะว่าขาดความรู้ในการปกครองประชาชนค่ะ 그래서 하나님께 지혜를 달라고 기도를 했어요. ท่านจึงอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าค่ะ 하나님은 그 솔로몬이요. 너무 예뻤던 겁니다.
เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมานะคะพระองค์พอพระทัยซาโลมอนค่ะ 그 기도가 하나님의 마음에 탁 맞은 거예요. การอธิษฐานนั้นนะคะ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าค่ะ 선교사 왓슨이 이렇게 말했습니다. มิชชันนารีวัตสันนะคะ กล่าวเอาไว้ค่ะ 하나님은 우리가 가치 있는 존재이기 때문에 우리를 부르시는 것이 아니라 우리를 부르심으로 가치 있는 존재를 만드신다. พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราเพราะเราเป็นคนมีค่า แต่พระองค์ทรงเรียกเราเพื่อจะสร้างเราให้เป็นคนที่มีค่าค่ะ 여러분, 우리가 무엇이 잘났기 때문에 하나님이 우리를 불러주신 게 아니에요. ทุกคนคะไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามีดีอะไรนะคะ พระเจ้าถึงทรงเรียกเรามา 하나님이 나를 부르셔서 가치 있는 존재로 만들어 주시는 겁니다. แต่พระเจ้าทรงเรียกเรามาเพื่อจะสร้างเราให้เป็นคนที่มีคุณค่าค่ะ 이 베드로는요, 예수님이 부르시기 전에는 그냥 물고기 잡는 어부였습니다. เปโตรนะคะก่อนที่จะถูกพระเจ้าทรงเรียกนะคะ เขาก็เป็นเพียงแค่คนจับปลาธรรมดาค่ะ 그런데 예수님이 부르시니까 위대한 사도가 되었잖아요. แต่หลังจากที่ถูกพระเยซูเรียกมานะคะ เขาก็ได้กลายเป็นอัครทูตสาวกผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ 여러분, 우리가 능력이 많아서 하나님이 부르시는 게 아니에요. การที่พระเจ้าทรงเรียกมาไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามีความสามารถอะไรมากมายค่ะ 하나님께서 우리를 불러주셔서 우리를요 빛나게 해주시는 겁니다. พระเจ้าทรงเรียกมาเพื่อให้เราเปล่งประกายค่ะ 그리고 일꾼들은요 하나님이 지혜를 더해 주시지만 또 일꾼으로 부르심을 받은 사람들은 더욱 노력하고 이 연구해서 진보를 이루어야 됩니다. และพวกเราเองนะคะก็มีความรับผิดชอบที่ต้องพัฒนาและเสริมสร้างของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้มากยิ่งขึ้นค่ะ 출애굽기 31장 4절입니다. อพยพบทที่ 31 ข้อที่ 4 ค่ะ 자, 여기 보면 공교한 일을 연구하여라고 되어 있습니다. ตรงนี้มีกล่าวไว้ว่าเพื่อจะคิดออกแบบในการทำค่ะ 이 부살렐은요 연구했습니다. เบซาเลลนะคะได้คิดออกแบบในการทำค่ะ 우리도 하나님께서 주신 직분을 온전히 행하기 위해서요 은사를 더욱 개발하고 노력해야 될 책임이 있는 겁니다. เรามีความรับผิดชอบที่จะต้องพัฒนาและเสริมสร้างของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้มากยิ่งขึ้นค่ะ 하나님께서 부살렐에게 성령을 충만케 해서 지혜와 능력을 주셨지만요 부살렐은 더욱더 그 일을 잘하기 위해서 스스로 노력하고 연구하였음을 알 수 있습니다. แม้พระเจ้าจะทรงให้เบซาเลลเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานสติปัญญาและความสามารถแก่เขาแล้ว แต่เราจะเห็นได้ว่าเบซาเลลเองก็พยายามฝึกฝนและศึกษาค้นคว้าเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ 우리 일꾼들도 마찬가지입니다. พวกเราผู้รับใช้เองก็เช่นเดียวกันค่ะ 우리도 마찬가지예요. พวกเราก็เหมือนกับเบซาเลลค่ะ 하나님께서 주신 은사를 더욱 개발하기 위해서 노력해야 되는 겁니다. พวกเราทุกคนก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องพัฒนาและใช้ของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้อย่างเต็มที่ค่ะ 우리 목사님들이 목사님이지만 말씀을 더욱 열심히 연구해야 되는 거예요. อาจารย์ถึงแม้จะเป็นอาจารย์นะคะ ก็ต้องคอยศึกษาค้นคว้าพระวจนะอย่างเรื่อยๆค่ะ 이 통역들이 이 말씀을 한국말을 잘 하기 때문에 통역이 된 거잖아요. แล้วก็ผู้ที่เป็นล่ามได้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ารู้ภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ 그렇지만 이 통역을 더 잘하기 위해서 공교히 연구해야 되는 겁니다. แต่เพื่อที่จะล่ามให้ดีมากขึ้นนะคะ ก็ต้องคอยศึกษาค้นคว้าอยู่เรื่อยๆค่ะ 찬양을 맡은 분들은 그 찬양을 더 잘하기 위해서 공교히 연구해야 되는 겁니다. คนที่รับหน้าที่ในการศึกษาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็ต้องคอยฝึกซ้อมร้องเพลงสรรเสริญอย่างต่อเนื่องค่ะ 방송을 맡은 분들은 그 방송을 잘하기 위해서 공교히 연구해야 되는 겁니다. คนที่คอยรับผิดชอบในเรื่องห้องเครื่องเสียงนะคะ ก็ต้องคอยศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเครื่องเสียงค่ะ 이 에디슨은요 천재는 1%의 재능과 99%의 노력으로 이루어진다라고 했습니다. เอดิสันกล่าวว่าอัจฉริยะเกิดจากพรสวรรค์ 1% และความพยายาม 99% ค่ะ 사람이요 타고난 재능만 믿고 노력하지 않으면 결국은 아무것도 이룰 수 없는 거예요. หากมนุษย์พึ่งพาเพียงพรสวรรค์ที่ติดตัวมา แต่ไม่พยายามลงมือทำในที่สุดก็จะไม่สามารถบรรลุสิ่งใดได้เลยค่ะ 여러분 은사는요 이 개발되는 거예요. ทุกคนคะของประทานที่พระเจ้ามอบให้สามารถที่จะพัฒนาได้ค่ะ
이 말 잘한다고 생각한다고 해서요. 말 잘한다고 해서 복음이 전해지는 게 아닙니다. เราคิดว่าเพียงแค่อาศัยการพูดเก่งไม่สามารถประกาศข่าวประเสริฐได้ดีได้ค่ะ 이 한국어과를 졸업했다고 해서요. 한국말을 잘하는 게 아니에요. การที่เราจบมาจากเอกภาษาเกาหลีก็ไม่ได้แปลว่าเราเก่งภาษาเกาหลีค่ะ 계속해서 공교히 연구해야 되는 겁니다. จะต้องคอยศึกษาค้นคว้าเรียนรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ 여러분 우리 다윗 배웠죠? ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวิดไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ 이 다윗이 이 물맷돌을 던지는 것에 익숙해지기 위해서요. 얼마나 많은 노력을 했을까요? ดาวิดก็คงได้ฝึกฝนและพยายามอย่างมากเพื่อให้ชำนาญในการขว้างสลิงใช่ไหมคะ 이 다윗은 이 물맷돌 여기에 아주 익숙했을 겁니다. 많은 연습과 또 실전이 있었습니다. ที่ดาวิดนะคะสามารถชำนาญในการขว้างสลิงก็คือดาวิดนะคะพยายามแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักค่ะ 여러분 익숙해지기 위해서는요. 많은 연습과 실전이 필요한 겁니다. การที่จะให้คุ้นเคยและคุ้นชินและเชี่ยวชาญนะคะจะต้องฝึกฝนอย่างหนักค่ะ 그리고요. 우리는 그냥 다른 사람들이 가지고 있는 좋은 것들을 부러워해서만은 안 됩니다. และเราไม่ควรอิจฉาสิ่งดีๆที่คนอื่นมีค่ะ 나는 그런 것이 없어서 잘할 수 없어라고 이 변명하고 핑계해서는 안 될 겁니다. เราไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างว่าตนเองทำได้ไม่ดีเพราะไม่มีสิ่งเหล่านั้นที่คนอื่นมีค่ะ 하나님께서 우리 각자에게 주신 은사가 다 있습니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะทรงมอบของประทานให้กับทุกคนแต่ละคนค่ะ 이 작은 물맷돌, 이 작은 보잘것없는 이 물맷돌이요. 이 용사 골리앗을 쓰러뜨렸잖아요. หินเล็กๆหรือว่าสลิงธรรมดาเนี้ยค่ะสามารถที่จะโค่นล้มโกลิอัตตัวคนใหญ่ร่างยักษ์ได้ค่ะ 하나님께서 내게 주신 작은 은사라도 이 돌멩이처럼 보잘것없는 작은 은사라도 열심히 연습하고 익히면 강한 무기가 될 수 있는 거예요. แม้ว่าของประทานจากพระเจ้าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เราแต่เราต้องรู้ว่าหากฝึกฝนอย่างตั้งใจจนเชี่ยวชาญสิ่งนั้นก็สามารถกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ค่ะ 여러분 이 참으로 익숙해졌다. 이 익숙해지기까지는요. 정말 많은 훈련이 있었다는 것을 기억해야 됩니다. เราต้องจำไว้ว่าความคุ้นเคยนั้นย่อมเกิดขึ้นจากการฝึกฝนและการลงมือปฏิบัติจริงนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ 우리도 이 익숙해지기 위해서 우리가 맡은 일에 익숙해지기 위해서 더욱 연구하고 또 훈련해야 되는 거예요. ดังนั้นเพื่อที่จะให้เราคุ้นเคยและมีความเชี่ยวชาญกับงานที่เราทำอยู่เราจะต้องฝึกฝนนับครั้งไม่ถ้วนค่ะ 여러분 하나님께서 일할 때 부살렐에게만 일을 맡겨주신 게 아니고 그에게 일을 도와줄 이 오홀리압 동역자를 주셨습니다. และที่พระเจ้าทรงเรียกเบซาเลลมานะคะพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกมาแค่คนเดียวแต่พระองค์ทรงเรียกผู้ร่วมทำงานมาด้วยค่ะ 이 다윗에게는 요나단을 주셨죠. พระเจ้านะคะทรงมอบโยนาธานให้กับดาวิดค่ะ 모세에게는 아론을 주셨죠. พระเจ้าทรงมอบอาโรนให้กับโมเสสค่ะ 또 예수님은요, 이 12제자를 두어서 이 12제자가 서로 동역하게 해주셨습니다. และพระเจ้านะคะและพระเยซูนะคะทรงเรียกสาวก12ท่านนะคะให้มาเป็นผู้ร่วมงานกันค่ะ 이 부살렐은요, 성령 충만을 받아서 하나님의 맡기신 일들을 잘 했습니다. เบซาเลลนะคะได้รับความเต็มล้นในเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถทำงานได้ค่ะ 하지만 성막을 만드는 일은 혼자 감당할 수 있는 일은 아닙니다. แต่ว่าการสร้างพับพานะคะไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ค่ะ 하나님의 몸된 교회를 세우는 일은요, 한 사람의 능력으로 가능한 것이 아니라는 거예요. งานที่พระเจ้ามอบให้หรือการสร้างคริสตจักรขึ้นเนี่ยค่ะไม่ใช่สิ่งที่คนคนหนึ่งจะทำขึ้นคนเดียวได้ค่ะ 하나님께서는요, 이 교회에 동역자들을 주셔서 함께 이 교회를 세울 수 있도록 해주신 거예요. พระเจ้านะคะทรงมอบผู้ร่วมงานนะคะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้สามารถสร้างคริสตจักรขึ้นได้ค่ะ 여러분 힘을 모아야 되죠. พวกเราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งค่ะ 서로 나눠지서는 안 되는 겁니다. ไม่สามารถที่จะแตกแยกทำคนละอย่างได้ค่ะ 모든 형제 자매님들의 동역이 필요한 거예요. 모든 형제 자매님들의 동역이 필요합니다. พี่น้องทุกคนนะคะจำเป็นที่จะต้องมีผู้ร่วมงานค่ะ 모든 임원들의 동역이 필요한 겁니다. จำเป็นต้องอาศัยการร่วมมือกันของบรรดาผู้รับใช้ทุกตำแหน่งค่ะ 여러분 다윗에게도요 많은 동역자들이 있었습니다.
อัครทูตเปาโลก็มีผู้ร่วมงานมากมายค่ะ 그리고 사도 바울에게도 많은 동역들이 있었습니다. เปาโลนะคะก็มีผู้ร่วมงานมากมายค่ะ 그래서요, 이 하나님의 일, 하나님의 역사는 하나님을 사랑하는 사람들의 동역으로 이루어진다는 것을 기억해야 됩니다. เราต้องจำไว้ว่างานของพระเจ้าสำเร็จขึ้นได้ด้วยการร่วมมือกันของผู้ที่รักพระเจ้าค่ะ 이 바울이 아무리 좋은 그런 사도이자 지도자라고 할지라도요, 마음을 같이해서 돕는 사람, 그 동역자가 없었다면은 하나님의 맡기신 그 사역을 결코 담당할 수 없었을 겁니다. ต่อให้เปาโลจะเป็นอัครทูตและผู้นำที่ยิ่งใหญ่เพียงใด หากไม่มีผู้ที่มีใจเดียวกันคอยช่วยเหลือ ซึ่งก็คือเพื่อนร่วมภารกิจ เขาก็ย่อมไม่สามารถทำภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้สำเร็จได้ค่ะ 또 하나님의 일은요, 이 하나님의 뜻과 하나님의 방법대로 해야 됩니다. และงานของพระเจ้าต้องทำตามพระประสงค์และวิธีการของพระเจ้าค่ะ 출애굽기 31장 11절입니다. อพยพบทที่ 31 ข้อที่ 11 ค่ะ 자, 붉게 쓰여진 글을 두 번 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านตัวหนังสือสีแดงพร้อมกัน2 รอบนะคะ ให้พวกเขาทำตามทุกอย่างที่เราสั่งเจ้า ให้พวกเขาทำตามทุกอย่างที่เราสั่งเจ้า 교회를 지을 때 아무렇게나 지으면 안 되죠? 내가 내게 명한 대로 그들이 만들지니라 라고 되어 있습니다. การสร้างพระพาหรือสร้างคริสตจักรเนี่ยค่ะไม่ใช่สร้างอะไรตามใจตัวเองได้นะคะ ให้ทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งค่ะ 이 하나님께서 성막을 만들라고 명하실 때요, 먼저 그 제도와 그 규례를 먼저 알려주셨습니다. และก่อนที่พระเจ้าจะสั่งให้สร้างพระพานะคะ พระองค์ได้ทรงตรัสเกี่ยวกับระบบโครงสร้างและวิธีการสร้างพระพาให้ก่อนทั้งหมดค่ะ 부살렐과 오홀리압이 아무리 똑똑하더라도요, 아무리 재주가 많더라도 그들의 생각대로 만들면 안 되는 거예요. แม้เบซาเลลและโอโฮริอับจะมีความสามารถมากแค่ไหน ก็ไม่อาจสร้างพระพาตามความคิดของตนเองได้ค่ะ 하나님의 말씀대로, 하나님의 명하신 대로 성막을 만들어야 되는 겁니다. พวกเขาต้องสร้างพระพาตามที่พระเจ้าทรงตรัสและทรงสำแดงไว้ทุกประการค่ะ 그리고 그들은요, 하나님의 명하신 대로 그 모든 것을 만들었습니다. และทั้งคู่นะคะก็ได้ทำทุกสิ่งตามที่พระเจ้าทรงบัญชาค่ะ 같이 읽겠습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ โมเสสทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน 모세가 그같이 행하되 곧 여호와께서 자기에게 명하신 대로 다 행하였더라. 이 명하신 대로 되니라 이 말씀이요, 40장에 7번이나 나옵니다. พระธรรมอพยพบทที่ 40 กล่าวถึงการสร้างและการถวายพระพาโดยมีถ้อยคำว่าตามที่พระเจ้าทรงบัญชาปรากฏถึง7 ครั้งค่ะ 여호와의 명하신 대로 되니라, 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라, 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라, 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라. พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส 그리고 또 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라, 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라, 여호와께서 모세에게 명하신 대로 되니라. ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส 바로 이 교회를 짓는 것은 내 마음, 내 생각대로가 아니라 하나님의 말씀을 따라 하나님의 뜻대로 이 교회를 지어가야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะการเสริมสร้างคริสตจักรขึ้นนะคะไม่ใช่สร้างตามใจของตัวเอง แต่ต้องสร้างตามสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาค่ะ 하나님이 교회를 통해서 어떻게 일해 주겠니? 라고 이 말씀하실 때 네 하고 그 말씀에 순종하는 것이 필요한 겁니다. เมื่อพระวจนะของพระเจ้าตรัสกับเราว่าจงทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เราก็ต้องตอบว่าค่ะ 하나님의 뜻과 하나님의 방법대로 해야 되는 이유가 무엇입니까? เหตุผลที่ต้องทำตามพระประสงค์และวิธีการของพระเจ้าคืออะไรคะ 이 일 자체가 하나님의 일이기 때문에 그래요. เพราะว่าเป็นงานของพระเจ้าค่ะ 그리고 하나님이 가장 지혜롭고 가장 이 똑똑한 분이시잖아요. เพราะว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงสุดค่ะ 그래서 하나님의 말씀대로 하면은요, 결코 실패하지 않기 때문입니다. เพราะเมื่อทำตามพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ล้มเหลวอย่างแน่นอนค่ะ 여러분, 순종의 결과 그것은요, 곧
이 성령 충만입니다. เพราะผลของการเชื่อฟังคือการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 여러분 이 기름 부음 받아서 왕이 된 사울과 다윗을 우리는 기억합니다. ทุกคนยังจำดาวิดกับซาอูลผู้ที่พระเจ้าเจิมเอาไว้ได้ไหมคะ 이 사울은요 순종하는 듯 하지만 끝에는 자기 마음대로 했잖아요. 부분적인 순종이었습니다. ซาอูลนะคะช่วงเริ่มต้นนะคะก็เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอย่างดี แต่ในตอนสุดท้ายนะคะเชื่อฟังไม่สมบูรณ์ค่ะเชื่อฟังเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ 이 부분적인 순종은 이 온 순종이 아닌 거예요. การเชื่อฟังเพียงบางส่วนนะคะไม่ใช่การเชื่อฟังที่สมบูรณ์ค่ะ 하나님은 잘못된 열심보다도 이 순종을 원하십니다. พระเจ้าทรงปรารถนาการเชื่อฟังมากกว่าความกระตือรือร้นที่ผิดทางค่ะ 그래서 하나님의 일꾼들은요, 이 내 생각, 내 경험보다도 하나님의 말씀을 더 의지해야 됩니다. ดังนั้นผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะต้องพึ่งพาพระวจนะมากกว่าความคิดและประสบการณ์ของตนเองค่ะ 이 빌립 집사는요, 순종하여 이 가사라고 하는 광야까지 내려갔습니다. ฟิลิปนะคะเดินทางไปยังถิ่นทุรกันดารกาซาด้วยความเชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 아니 하나님 왜 나보고 광야 가라 그래요? พระเจ้าทำไมจะต้องส่งข้าพระองค์ไปที่ถิ่นทุรกันดารด้วย 거기 아무것도 없잖아요. ที่นั่นมันไม่มีอะไรเลย 거기 먹을 것도 없잖아요. ไม่มีอะไรให้กิน 거기 전도할 사람도 없잖아요. ไม่มีคนให้ไปประกาศ 그런데 가보니까 어땠어요? แต่เมื่อไปตามคำสั่งแล้วเป็นอย่างไรคะ 이디오피아 네시 그 하나님을 찾고 있는 에디오피아 네시가 그곳에 있었지 않습니까? มีคนเอธิโอเปียมีขันทีชาวเอธิโอปคนหนึ่งนะคะรออยู่ที่นั่นค่ะ 여러분 하나님의 말씀을 따라갈 때요 이 역사가 이루어지는 겁니다. 하나님의 교회가 세워져 가는 거예요. ถ้าทำตามคำสั่งของพระเจ้านะคะพระเจ้าจะทรงงานค่ะ 이 바울도요 하나님의 뜻을 쫓아 그 사명을 다 했습니다. อัครทูตเปาโลก็ทำภารกิจของท่านในฐานะภาชนะที่พระเจ้าทรงเลือกค่ะ 크고 많은 고난에도 믿음의 길을 끝까지 달려간 거예요. แม้เผชิญความยากลำบากมากมายและความทุกข์ที่หนักหนาแต่ท่านนะคะก็วิ่งตามทางแห่งความเชื่อจนถึงที่สุดค่ะ 이것이 순종인 겁니다. นี่คือความเชื่อฟังค่ะ 그런 믿음의 선진들의 순종이 있었기 때문에 복음이 나에게 우리에게까지 전해져서 우리가 구원받았잖아요. เพราะว่าคนในสมัยนั้นนะคะที่เชื่อฟังพระเจ้าและประกาศข่าวประเสริฐจนถึงที่สุดจึงทำให้ข่าวประเสริฐนั้นมาถึงเราจนทุกวันนี้ค่ะ 예, 하나님께서 브살렐과 오홀리압을 부르신 것처럼 나를 부르셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกเราเหมือนกับที่พระองค์เรียกเบซาเลลและโอโฮดิอับค่ะ 브살렐과 오홀리압을 통해서 성막을 짓도록 하신 것처럼 나를 통해서 이곳 태국에 하나님의 교회를 세워가고자 하시는 거예요. เหมือนกับที่พับพานะคะถูกสร้างขึ้นผ่านเบซาเลลและโอโฮดิอับในสมัยของเรานะคะคริสตจักรก็ถูกสร้างขึ้นผ่านทางพวกเราเช่นกันค่ะ 우리가 그 하나님께 순종할 때 이곳 태국에 하나님은요 멋진 교회를 세우실 거예요. ถ้าในตอนที่เราในเชื่อฟังพระเจ้านะคะพระเจ้าจะทรงสร้างคริสตจักรที่ยอดเยี่ยมผ่านทางเราขึ้นมาในประเทศไทยค่ะ 여러분 기억하세요. ทุกคนยังจดจำไว้นะคะ 하나님께서는 나의 도움이 없이도 우주 만물을 지으신 분이십니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกใบนี้ทั้งโลกขึ้นมาโดยที่ไม่มีความช่วยเหลือจากมนุษย์เราค่ะ 하나님은 나의 도움이 없이도 모든 일을 하실 수 있는 분이십니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราค่ะ 그런데 하나님께서는 교회를 세우는 일에는요 나에게 기회를 주시는 거예요. 하나님의 일에 참여할 수 있는 기회를 주시는 겁니다. แต่พระเจ้านะคะทรงมอบงานให้เราเสริมสร้างคริสตจักรขึ้นก็เพื่อที่จะมอบโอกาสให้เราทำงานของพระองค์ค่ะ 성막은 사람을 통해서 짓도록 하셨죠? พระพานะคะถูกสร้างขึ้นผ่านมือของมนุษย์ค่ะ 교회는 바로 하나님의 일꾼 나를 통해서 짓도록 기회를 주시는 겁니다. ส่วนคริสตจักรนะคะก็ถูกสร้างขึ้นผ่านทางเราเป็นโอกาสที่พระเจ้ามอบให้ค่ะ 하나님께서 나를 부르셨음을 믿고요. ให้เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกเราค่ะ 하나님께서 나를 부르셨을 때 일할 수 있는 지혜와 능력과 모든 것들을 더해 주신다는 걸 믿고요. และให้เราเชื่อและไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงมอบสติปัญญาความสามารถให้เราทำงานของพระองค์ได้ค่ะ 하나님이 맡겨주신 일에 더욱 연구하고 준비할 때
우리를 통해서 이곳 태국의 하나님의 교회를 더욱 힘있게 세워 주실 것입니다. ถ้าเราฝึกฝนในของประทานที่พระเจ้ามอบให้อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะพระเจ้าก็จะทรงให้คริสตจักรเสริมสร้างขึ้นผ่านทางเราได้ค่ะ 여러분 하나님이 나를 부르셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกเราค่ะ 왜요? เพราะอะไรคะ 태국에 교회를 세우라고. เพื่อให้คริสตจักรประเทศไทยเกิดขึ้นค่ะ 하나님이 부르심에는 사명, 맡겨진 일이 있다는 것을 기억해야겠습니다. เราต้องจำไว้เสมอว่าการที่พระองค์ทรงเรียกเราพระองค์มีพันธกิจที่จะมอบให้เราทำค่ะ 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. พระเจ้าในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ 네, 함께 교제 나누겠습니다. เราจะมาสามัคคีธรรมกันต่อนะคะ 우리 교제